อากาศยามเช้านะคะกูดมอร์นเดนมาร์กสวัสดีจ้าเมืองไทยมาเห็นงานแล้วเด้อเบิ่งอากาศเนี่ยเมื่อเช้าคนกูดมอร์นคนท้องฟ้างามงามไหมท้องฟ้างามค่ะกูมอนกูมอนกูมอนท้องฟ้างามงามมาญาติพี่น้องเอ้ยคนคล้ายๆอันนี้นี่อันมันตะเวนมันสิขึ้นมันก็คล้ายๆประมาณตะเวนมันสิขึ้นนะแต่ว่าสีมันแปลกๆไหมมื้อนี้บ่ได้สังเกตแต่ประเทศนอร์เวย์มันมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีหลายๆสีอันนี้มันเป็นสีออกแดงๆออกสีแสดๆนะอยู่ดีมีแห้งกันด้วยจ้า